เบี่ยงดินนะครับเบี่ยงดินเข้าไปข้างในรั้วนะครับ เดิมลูกค้าทำรั้วแล้วไม่ได้ดึงสเตย์นะครับกำแพงมันล้มดินมากั้นข้างไว้